สวัสดีครับผมเต้เต้ร็อกอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนท่อนอินโทรเพลงอิสระเสรีของโลโซนะครับเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้มโลโซแลนด์ครับสำหรับท่อนขึ้นเพลงอิสระเสรีนะครับเป็นเพลงที่โหลายกีตาร์สวยมากๆเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับยังไงถ้าผมแกะผิดแกะถูกไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับก็พยายามจะแกะสำเนียงของพี่เสกโลโซให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ B minor นะครับผมสำหรับท่อนขึ้นนะครับตรงนี้เราจะเริ่มที่การดันสายนะครับโดยเราจะเล่น2สายนะครับคือดัน1สายนะครับแล้วก็ไม่ดัน1สายครับตรงนี้เราจะเล่นที่สาย2นะครับนิ้วชี้เนี่ยจะกดที่ช่อง7ตรงนี้สาย2ไม่ดันนะครับส่วนที่ดันจะเป็นสาย3สาย3เนี่ยจะใช้นิ้วนางนะครับกดที่ช่อง9แล้วก็ดัน1เสียงเต็มนะครับแล้วดีดเป็นคู่สายให้โน้ตออกคู่สายนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับว่าเราต้องดันให้ถึงโน้ตของสาย2นะครับซึ่งก็คือโน้ตตัว F sharp นะครับดันสาย3ให้ถึงโน้ตตัวนี้นะครับมันก็จะเล่นแล้วพอดีกันแล้วเราก็จะดีด3ทีนะครับแต่ทีนี้เวลาเราดีดเราต้องมีการผ่อนแล้วก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดันค้างไว้เนี่ยจะเป็นเสียงมันจะค้างไว้ทีนี้เราต้องการเหมือนการเบนไว้บาโต้ไปด้วยครับก็เป็นให้มันมีสำเนียงนะครับส่วนพอเราดัน3ทีเสร็จปุ๊บมันจะมีการผ่อนสาย3ลงมานะครับก็เป็นผ่อนสาย3ลงมาลงที่สาย3ช่อง7นะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นต่อจากท่อนนี้ก็จะเป็นอีกทีนะครับตรงนี้สำเนียงก็คือสาย3ช่องที่7เนี่ยจะมีการเบนสายนะครับเบนนิดเดียวครับแล้วก็ตรงนี้จะอยู่ใน B minor pentatonic นะครับสาย3ช่อง7สาย4ช่อง9สาย3ช่อง7นะครับอย่าลืมเบนสายด้วยนะครับเสร็จปุ๊บก็มาสาย4ช่อง9 7 9รวมใหม่วรรคนี้ต่อมานะครับตรงนี้เราจะมาลงที่ B ต่ำนะครับก็คือ B บนสาย6ก็จะเป็นเราก็จะมาเริ่มที่สาย4ช่อง7แล้วก็กดที่สาย5ช่อง9นะครับแล้วก็สไลด์ถอยมาช่อง7ให้เป็นสำเนียงสไลด์ถอยนะครับสาย5ช่อง5สาย5ช่อง7ต่อมาก็สาย5ช่อง5มีการเบนสายนะครับแล้วก็สาย6ช่อง7สาย5ช่อง5สาย6ช่อง757นะครับเดี๋ยวมาดูสำเนียงกันว่ามีการเบนอะไรตรงไหนบ้างในตำแหน่งที่ทิ้งโน้ตนะครับจะมีการเบนสายไว้อย่างเงี้ยครับสาย5ช่อง7จะมีการเบนไปกลับส่วนมาทิ้งโน้ตจบเนี่ยก็จะไว้บาโต้นะครับเดี๋ยวผมเล่นต่อกันดูโอเคนะครับต่อมาจะเป็นลูกลันเพื่อมาเชื่อมในเสียงสูงนะครับก็จะเป็นตรงนี้เราจะเล่นอยู่ใน B minor pentatonic ปกติเริ่มที่สาย6นะครับเราจะเล่นแฮ Hammer On ดีดสาย6ช่อง5 Hammer On ไปช่อง7แล้วก็ตรงนี้เป็นเลกาโต้นะครับคือสาย5ช่อง5กับช่อง7ก็คือดีดทีเดียวนะครับแล้วก็เล่น Hammer On Pull Off ระหว่างสาย5ช่อง5ไปช่อง7 2 รอบแล้วก็มาที่สาย5ช่อง7กับ9เล่นเหมือนกันครับเลกาโต้แล้วก็สาย4ช่อง7กับ9โอเคต่อกันประมาณนี้ครับตรงนี้จะเป็นท่อนเชื่อมที่มาเสียงสูงนะครับโอเคผมทวนตรงนี้ใหม่ต่อมานะครับเราจะมาเล่นเลนส์นี้นะครับเริ่มด้วยการเล่นเหมือนเดิมคือดัน1สายแล้วก็ไม่ดัน1สายนะครับสาย1ช่อง14เนี่ยจะใช้นิ้วชี้ไม่ดันนะครับแล้วก็สาย2ช่อง17เนี่ยจะใช้นิ้วนางนะครับดันสาย1เสียงเต็มแล้วก็ดีดคู่กันแล้วก็ดีด3ทีเหมือนเดิมนะครับผ่อนยกขึ้นผ่อนยกขึ้น3ทีแล้วก็ตรงนี้มาลงที่สาย2ช่อง15สาย3ช่อง16แล้วก็สาย2ช่อง17เนี่ยเราจะดันขึ้นไปก่อน1เสียงแล้วก็ดีดนะครับแล้วก็ผ่อนโน้ตลงมาก็เป็นอย่างเงี้ยครับตอนผ่อนโน้ตลงมานะครับอาจจะไม่ได้ผ่อนลงมาสุดถึงแบบอย่างเงี้ยนะครับผ่อนลงมาแล้วก็มาลงที่สาย2ช่อง15นะครับพอมาลงที่สาย2ช่อง15ปุ๊บเราจะมาดันที่สาย1ช่อง17 1เสียงเต็มเลยครับนะครับก็เป็นโอเคต่อจากท่อนนี้ก็จะเป็นตรงนี้เราจะมาลงที่สาย1ช่องที่14แล้วก็ดันสาย2ช่อง17 1เสียงเต็มดัน1เสียงเต็มนะครับผ่อนกลับมาที่สาย2ช่อง15แล้วก็เล่นที่สาย2ช่อง17ตรงนี้จะค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งครับต่อด้วยสาย2ช่อง15สาย3ช่อง16สาย2ช่อง15สาย3ช่อง16สาย3ช่อง14สาย3ช่อง16โอเคแต่ตรงนี้จะมีการเบนสายที่สาย2ช่อง15นะครับโน้ตตัวดีเหมือนตรงเนี้ยนะครับเบนสายโอเคนะครับรวมกันก็จะเป็นตรงสาย3ช่อง14ไป16เนี่ยเราสามารถใช้ Hammer On ก็ได้นะครับโอเคหรือจะเล่นตรงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทวนเลนส์เสียงสูงใหม่ทั้งหมดส่วนโน้ตสุดท้ายเนี่ยถ้าตามต้นฉบับออริจินอลเนี่ยก็คือจะมีการทิ้งไวบราโต้ไว้นะครับพักหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองทวนใหม่ทั้งหมดนะครับโซโล่ยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูครับสำหรับท่อนอินโทรเพลงอิสระเสรีครับผมสวัสดีครับ